สำหรับความช่วยเหลือของแรงงานนะคะในส่วนของกระทรวงแรงงานนั้นก็ได้มีการระดมเจ้าหน้าที่เข้าให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยค่ะพร้อมกับจัดการบริการตรวจเช็คแล้วก็ซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆรถจักรยานยนต์และรถยนต์ภายหลังจากที่น้ำลดค่ะพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานมอบหมายให้บูรณาการหน่วยงานในสังกัดซึ่งอยู่ในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากพายุโซนร้อนปาบึกเพื่อให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยโดยจัดเตรียมอาคารสถานที่ให้เป็นศูนย์พักพิงประชาชนจัดหาสิ่งของเครื่องใช้อุปโภคบริโภคที่จำเป็นแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนทั้งนี้หน่วยงานในสังกัดกรมพัฒนาฝีมือแรงงานในพื้นที่ 16 จังหวัดที่ได้รับผลกระทบเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างใกล้ชิดพร้อมกับจัดเจ้าหน้าที่และยานพาหนะช่วยเหลือผู้ที่ต้องอพยพไปอยู่ในศูนย์พักพิงที่หน่วยงานราชการจัดเตรียมไว้ค่ะพร้อมกับระดมเจ้าหน้าที่เข้าพื้นที่เสี่ยงภัยจัดยานพาหนะในการขนย้ายสิ่งของและประชาชนไปยังที่ปลอดภัยพร้อมดำเนินการตัดระบบไฟฟ้าในพื้นที่เสี่ยงซึ่งสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 22 นครศรีธรรมราชได้เตรียมอาคารหอพักเป็นศูนย์พักพิงผู้ประสบภัยโดยสามารถรองรับได้ถึง 300 คนขณะที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 23 ปัตตานีจัดส่งเจ้าหน้าที่ร่วมอพยพประชาชนไปยังศูนย์พักพิงแล้ว 3 แห่งได้แก่ศูนย์อพยพผู้ประสบภัยโรงเรียนปทุมคงคานุสรณ์อำเภอหนองจิกศูนย์อพยพผู้ประสบภัยองค์การบริหารส่วนตำบลแหลมโพอำเภอยะริ่งและศูนย์อพยพผู้ประสบภัยองค์การบริหารส่วนตำบลบานาอำเภอเมืองปัตตานีและภายหลังน้ำลดนะคะกรมพัฒนาฝีมือแรงงานก็ได้ให้ความช่วยเหลือบริการตรวจเช็คซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านซ่อมแซมเครื่องมือและอุปกรณ์การเกษตรเครื่องยนต์การเกษตรรถจักรยานยนต์และรถยนต์ค่ะจากนั้นนะคะก็จะสำรวจความต้องการในการฝึกอาชีพในสาขาที่ชุมชนสามารถนำความรู้ไปต่อยอดช่วยเหลือคนในชุมชนต่อไปได้นะคะเป็นสาขาช่างไม้ก่อสร้างช่างปูกระเบื้องช่างไฟฟ้าภายในอาคารรวมถึงการฝึกอาชีพด้านช่างด้วยค่ะทั้งนี้ประชาชนสามารถจะติดต่อความช่วยเหลือได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะผ่านสายด่วนของกระทรวงแรงงานค่ะ 1506 ค่ะต้องถ่ายเทียบนะ